วัสดีครับฮัลโหลครับชื่ออะไรครับวันนี้คิวครับกิวเหรอครับผมวากิวโอเคกิวอายุเท่าไหร่ครับ23ครับกิวทำอาชีพอะไรครับธุรกิจส่วนตัวครับธุรกิจส่วนตัวตอนอายุ23มึงทำอะไรวะผมทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ครับพี่อ่าอุปกรณ์ไอทีครับโอเคมีอะไรคุยกับพี่น้องครอบครัวผมเนี่ยยากจนแล้วผมมีความตั้งใจที่แบบว่าสักวันหนึ่งเนี่ยผมต้องมีอนาคตอายุ18ผมต้องมีรถอายุ20ผมต้องมีบ้านก็เรียนไปทำงานไปจนทุกวันเนี่ยผมมีสิ่งที่ผมต้องการอ่ะแต่ผมมีความรู้สึกว่าผมไม่เคยใช้ชีวิตที่เรียกว่าเป็นการเป็นวัยรุ่นมาก่อนปัญหาของมึงคืออะไรรู้ไหมครับมึงมีเป้าหมายแบบกวงๆอายุ10อะไรนะต้องมีรถอายุอะไรต้องมีบ้านนี่เป็นเป้าหมายวัตถุกวงๆซึ่งเมื่อมึงมีแล้วไงต่อนี่ไงมึงเป็นไงต่อคือผมมีความรู้สึกว่าเนี่ยผมทำทุกอย่างที่บอกผมมีแล้วแต่สิ่งเดียวที่ผมขาดก็คือความรักครับนะเหมือนรู้สึกว่าตัวผมเนี่ยเหมือนอยู่คนเดียวนะมันไม่มีสิ่งอะไรที่จะสามารถเติมเต็มผมได้เลยไอ้ฝันกวงๆของมึงมันไม่ได้เติมเต็มมึงเลยเหรอไม่ครับนะคือผมมีความรู้สึกว่ากูทำงานต่อไปแบบนี้ก็ได้กูไม่จำเป็นต้องมีแฟนกูถึงบอกไงว่าสิ่งที่มึงตั้งเป้าหมายชีวิตเนี่ยมันเป็นเป้าหมายกลวงๆอ่ะมึงตั้งเป้าหมายที่วัตถุมีรถยนต์ครับมีเงินสดครับแต่ไม่มีความรักครับนะนั่นไงล่ะเห็นไหมมีพี่ที่ทำงานผมเขาก็แนะนำบอกว่าอายุ23แล้วนะคือแบบต้องหาคนคุยอะไรแล้วนะเพราะว่าความรักเนี่ยมันไม่ใช่ฝากบอกพี่ออฟฟิศมึงว่าจริงๆฟังไว้นะกิวกูจะชี้ทางให้มึงมนุษย์เราต่างจากสัตว์ตรงที่เรามีสิ่งที่เรียกว่าเจตจำนงอิสระไก่เนี่ยมันเกิดมามันไม่รู้หรอกมันต้องทำอะไรหิวก็กินเงี่ยนก็ปี้ปวดขี้แล้วก็นอนสร้างรังเหมือนเดิมแดกอาหารเหมือนเดิมทั้งชีวิตแต่มนุษย์เราต่างจากสัตว์ตรงที่เรามีเจตจำนงอิสระเราแดกข้าวขาหมู3 วันเราก็ทนไม่ได้แล้วเราแต่งตัวไม่เหมือนกันตัดผมไม่เหมือนกันความชอบอาหารที่กินแต่ละคนไม่เหมือนกันความฝันอาชีพการงานไม่เหมือนกันเนี่ยคือความเป็นมนุษย์เขาเรียกว่าเจตจำนงอิสระเพราะฉะนั้นไอ้เหี้ยชีวิตมึงแม่งตลกตรงที่ว่าไอ้เหี้ยมึงมาตั้งเป้าว่ามึงอยากจะมีรถตอนที่โน่นนี่เพื่อเหี้ยอะไรมึงรีบไปไหนมึงเร่งวันเร่งคืนจนถึงวันนี้ไอ้เหี้ยมีคนบอกว่าโอ้23แล้วแต่งงานได้แล้วนะคือยังไงมึงพยายามประกอบร่างชีวิตเหมือนในโบชัวหมู่บ้านจัดสรรน่ะเหรอรถคันบ้านหลังหมาตัวเมียคนเงี้ยเหรอถ้าชีวิตนี้มันไม่มีคนโผล่เข้ามาให้มึงผูกสัมพันธ์เนี่ยมึงไม่ต้องไปดิ้นรนไขว่คว้าเหมือนวิ่งไล่เงาไอ้เหี้ยคนที่เป็นแฟนเป็นความรักเป็นคู่ชีวิตเป็นเมียเนี่ยเฮ้ยมึงช็อปไม่ได้อะมึงเลือกไม่ได้อะมันไม่มีโชว์รูมนอกจากมึงซื้อกินมันจะต้องมาในเวลาเหมาะสมมึงใช้ชีวิตไปตามสเต็ปของมึงโดยไม่ต้องมีใครมาบอกว่าตอนเนี้ยกิลมีครบแล้วนะขาดแค่เมียเท่านั้นยังไม่ต้องก็ได้มึงเหงาเหรอไอ้เฮียหรือไงหรือเงียนหรือไงมีอย่างอื่นทำแก้เหงานอกจากไอ้เฮียเพศตรงข้ามเยอะแยะผมก็ทำงานเสร็จกลับบ้านนั่งหน้าคอมลองไปสวนลุมตอนเช้ามึงจะตกใจเลยเชี่ยแม่งหารองเท้าดีๆสักคู่เลยไปเหยาะๆแย่ๆมึงได้เพื่อนเพียบเลยง่ายจะตายไปคนเดียวก็ได้ไม่น่ากลัวด้วยลองดูเปิดหูเปิดตาเรียนรู้ชีวิตหน่อยอย่าเอาตัวเองเนี่ยไปฝากไว้กับคนอื่นตลอดเวลาเป้าหมายที่มึงมีก็เป็นเป้าหมายกวงๆที่มึงดูแต่คนอื่นมันไม่ได้ออกมาจากเนื้อแท้จากมึงต้องค้นหาตัวเองให้เจอไปโชคดีที่มึงโทรติดนะเขามากนะโอเคครับ